สวัสดีครับชาวไทยสารแนทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับวันนี้ผมมีเรื่องเกี่ยวกับคนเล่นของมาเล่าให้ฟังนะครับและเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือสมัยตอนเป็นเด็กผู้เฒ่าผู้แก่จะเล่าเรื่องของชายนอนเดี่ยวให้ฟังครับชายนอนเดี่ยวคือคนที่ฝึกวิชาอาคมที่เข้มขลังสามารถเรียกผีสาวๆให้มานอนเป็นเพื่อนได้ครับในสมัยนั้นพวกผมยังเป็นเด็กป.5 ป.6 ก็นั่งฟังด้วยความสนุกสนานครับผู้เฒ่าเล่าว่าคนที่เรียนวิชาชายนอนเดี่ยวจะต้องเป็นคนที่มีสมาธิแน่วแน่มีวิชาอาคมมากมายและจะแต่งงานไม่ได้ครับต้องอยู่คนเดียวเหตุผลของการอยู่คนเดียวเพราะเป็นข้อห้ามของวิชาครับในตอนกลางคืนคนที่เรียนวิชานี้สำเร็จสามารถเรียกผีสาวสวยมานอนเป็นเพื่อนได้ครับแถมพูดผียังกลัวหนังเหนียวคงกระพันชาตรีครับไล่ผีไล่ปอบได้ด้วยตอนที่พวกผมฟังพวกผมก็อยากเรียนวิชานี้เลยครับวันเวลาผ่านไปเรื่องที่พวกผมฟังก็ยังมีคนเล่าให้ฟังมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งในหมู่บ้านของผมได้มีหนุ่มพเนจรคนหนึ่งเข้ามาหาผู้ใหญ่บ้านจะขอเข้ามาร่วมอยู่ในหมู่บ้านเขาบอกผู้ใหญ่บ้านว่าเขามาจากอีสานใต้มันแห้งแล้งหากินลำบากเขาบอกเขาชื่อเดชเมื่อผู้ใหญ่บ้านได้ฟังก็พิจารณาสักครู่หนุ่มคนนี้ผิวสองสีหุ่นล่ำสันแข็งแรงหน้าตาเข้าขั้นพระเอกหมอลำเลยก็ว่าได้ผู้ใหญ่บ้านเลยบอกให้ไปหักล้างถางพงทางทิศเหนือของหมู่บ้านที่ยังมีที่ดินรกร้างว่างเปล่าไม่มีเจ้าของให้ไปถากถางวางเขตเอาเองและจะให้ชาวบ้านไปช่วยกันทำบ้านเรือนที่หลับที่นอนให้ในวันพรุ่งนี้วันนี้ให้ไปขอหลวงพ่อนอนที่ศาลาวัดก่อนหนุ่มเดชยกมือไหว้ผู้ใหญ่บ้านและกล่าวขอบคุณวันต่อมาชาวบ้านก็ได้ไปช่วยตัดไม้ถากถางบริเวณปลูกบ้านของหนุ่มเดชลึกเข้าไปทางทิศเหนือที่ตรงนี้จะห่างออกมาจากหมู่บ้านประมาณ2 โลเลยนะครับดังนั้นสมาชิกใหม่ของหมู่บ้านเลยมีบ้านที่อยู่โดดเดี่ยวห่างไกลผู้คนเลยครับหนุ่มเดชขยันทำมาหากินโดยรูปร่างหน้าตาที่พระเอกหมอลำก็สู้ไม่ได้เลยทำให้สาวๆมาชะม้อยชะม้ายชายตาหน้าขาวให้หนุ่มเดชเสมอแต่หนุ่มเดชก็ไม่เคยที่จะคบกับใครเลยนะครับพูดด้วยปกติธรรมดาไม่มีทีท่าว่าจะจีบเลยครับสร้างความผิดหวังให้สาวๆในหมู่บ้านสมัยนั้นเป็นอันมากแล้วในหมู่บ้านก็มีข่าวลือถึงหนุ่มเดชว่าถ้าใครอยู่ในป่านั้นได้คนเดียวเป็นเดือนๆแบบนี้แล้วไม่วิ่งป่าราบแสดงว่ามีดีทีเดียวแล้วก็มีข่าวลืออีกว่าทุกคนได้ยินเสือร้องแถวๆรอบหมู่บ้านหรือว่าหนุ่มเดชจะเป็นเสือสมิงหรือว่าจะเป็นปอบวะบางคนก็ว่าไม่งั้นจะย้ายอพยพมาคนเดียวลูกเมียก็ไม่มีข่าวเม้ามอยสปอยหนุ่มเดชลือกันไปทั้งหมู่บ้านผมกับไอ้ชาก็สารแหน่เข้าไปฟังกับเขาด้วยดีแต่ผมไม่ชอบกินเผือกนะครับแค่สารแหน่แล้วการวนลูปการเข้าป่ากับไอ้ชาของผมก็มาถึงวันนี้เป็นวันเสาร์ครับเราเตรียมตัวเข้าไปหาที่นอนในป่าอีกครับแต่ไม่ได้เข้าไปหาหวยนะครับเพราะยังเหลืออีกหลายวันแต่เป็นการเข้าไปเซอร์เวย์
กูว่าเรานอนทุกที่แล้วนะที่ว่าเด็ดๆน่ะวันนี้ที่ไหนดีไอ้ชาถามผมเลยนั่งนิ่งๆคิดอยู่ครู่ก็เลยเสนอไอเดียว่าโพนหมากบกมะโพนก็คือเนินดินเนินปลวกครับแถวบ้านผมเรียกโพนครับหมากบกก็คือต้นกระบกทางทิศเหนือของหมู่บ้านจะมีต้นหมากกระบกใหญ่ใหญ่มากครับเพราะตอนที่ผมโตได้มีการตัดเพราะถนนผ่านตรงนี้พอดีตอนเขาตัดผมไปดูเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะเกือบ3 เมตรครับอีกอย่างที่ชาวบ้านตัดเพราะเวลาใครผ่านต้นกระบกนี้เวลาเดินลอดพุ่มไม้ใบหนาของมันผีจะชอบหลอกแล้วผีที่หลอกเป็นผีแม่ลูกอ่อนด้วยนะครับบางคนเจอแบบตัวเป็นๆเลยทั้งแม่ทั้งลูกคนที่เจอเขาเล่าว่าผีเด็กจะอยู่ในผ้าอ้อมสีขาวหล่นลงมาตรงหน้าพวกเขาเลยส่วนผีแม่ก็จะยืนอยู่ตรงกิ่งก้านที่อยู่ข้างบนสันนิษฐานว่าแม่จะโยนลูกลงมาครับแล้วก็หัวเราะโหยหวนจนคนที่เจอเป็นบ้าเป็นบอไปหลายวันเลยครับแต่ตอนที่ผมไปกับไอ้ชาผีตัวนี้ยังไม่ปรากฏนะครับมาเฮียนเอาตอนที่พวกผมเรียนจบแล้วแยกย้ายกันไปทำงานครับคืนนั้นก็หอบเสื่อหอบหมอนเดินผ่านหมู่บ้านไปทางทิศเหนือครับจุดหมายโพนหมากบกเมื่อไปถึงเตรียมที่นอนกันครับตรงนี้ไม่ต้องทำความสะอาดมากเพราะตรงโพนไม่มีหญ้าไม่มีใบไม้เลยผมคิดว่าลมน่าจะพัดหอบหนีไปหมดพอที่นอนเรียบร้อยพวกผมก็เตรียมตัวนอนก่อนนอนพวกผมก็คุกเข่าขอขมาและขอนอนตามแบบฉบับพวกผมครับพวกเรานอนคุยกันฆ่าเวลาเพราะยังไม่ง่วงแล้วพวกผมก็แว่วได้ยินเสียงผู้หญิงใส่กังวานหัวเราะคิกคิกคักคักดังมาตามสายลมพวกผมก็มองหน้ากันแล้วก็เงี่ยหูฟังครับเสียงน่าจะมาทางทิศเหนือพวกผมก็ลุกขึ้นนั่งมองไปตามทางเสียงที่ลอยลมมาครับพวกผมเห็นแสงไฟในคบใต้วิบวิบฟับฟับแวมอยู่ไม่ไกลมากประมาณ500 เมตรได้ผมมองหน้าไอ้ชาแล้วก็หยิบไฟฉายลุกขึ้นเราไม่ได้พูดอะไรกันไอ้ชาก็หยิบไฟฉายลุกตามผมมาเลยครับพวกผมเดินลัดเลาะไปตามป่าช่วงที่ไม่รกมากลอดต้นไม้น้อยใหญ่ไปตามแสงไฟนั้นครับเหลืออีกประมาณ100 เมตรไอ้ชาก็หยุดและดึงแขนผมให้หยุดตามมันแล้วมันก็พูดขึ้นว่านั่นมันบ้านพี่เดชเหรอน่าจะใช่ผมตอบเรากลับกันไหมถ้าพี่เดชเป็นเสือสมิงหรือเป็นปอบตามที่เขาว่ามึงจะว่ายังไงผมก็มองหน้ามันแล้วบอกว่าเสืออะไรวะจะนอนในบ้านเสือก็ต้องนอนในป่าสิไอ้ชาติจ้องหน้าผมเขม็งแล้วก็มองไปที่บ้านหลังน้อยนั้นผมก็เดินนำหน้ามันไปอีกจนได้ระยะประมาณไม่ถึง20 เมตรครับคราวนี้เสียงผู้หญิงที่หัวเราะในบ้านเราได้ยินถนัดเลยครับเรามองหน้ากันแล้วค่อยๆย่องเข้าไปจนในที่สุดพวกผมก็มานั่งยองๆอยู่ข้างเสาหลังบ้านของแกแล้วก็พยายามให้เงียบที่สุดครับแล้วผมกับไอ้ชาก็ค่อยๆชะโงกหน้าขึ้นไปส่องดูตรงรูฝาบ้านที่มีอยู่มากมายเพราะบ้านที่ชาวบ้านไปสร้างให้พี่เดชจะใช้ไม้ไผ่ตีฟากครับทำพื้นและผนังไม้ไผ่ตีฟากก็คือการเอาไม้ไผ่เป็นลำเอามาแล้วใช้เทคนิคของชาวบ้านผ่าด้านหนึ่งของลำไม้ไผ่ให้ขาดเป็นทางยาว
ที่เหลือจะสับให้แตกออกเป็นซี่ๆแต่ไม่ให้หลุดออกจากกันนะครับใช้วิธีการสลับไปมาในการผ่าแล้วใช้เท้าเหยียบให้แบนเป็นแผ่นครับเมื่อสายตาลอดช่องไม้เข้าไปในบ้านของพี่เขาจะมืดสลัวมีแต่แสงไฟที่ลอดเข้ามาทางประตูบ้านที่เป็นคบใต้ขี้ยางจุดไว้ข้างนอกผมก็เห็นเงาตะคุ่ม2 เงานั่งอยู่ตอนแรกไม่รู้หรอกว่าหันหน้าหรือหันหลังให้พวกผมพอมองไปได้สักพักสายตาเริ่มชินแสงไฟที่สาดเข้ามาตามช่องทำให้พวกผมเห็นเป็นผู้หญิง2 คนนั่งอยู่ข้างๆของพี่เดชคนละข้างพี่เดชจะนอนหงายอยู่ครับผู้หญิงคนที่นั่งหันหน้ามาทางผมจะหันหลังให้ประตูอีกคนหันหลังให้พวกผมหันหน้าไปทางประตูครับเธอ2 คนเหมือนกำลังนวดแข้งนวดขาให้พี่เดชผมกับไอ้ชามองหน้ากันก็เลยคิดว่าจะกลับไปนอนโพนต้นกระบอกละแต่แล้วคิดยังไงไม่รู้พวกผมชะโงกหน้าเข้าไปมองอีกไอ้ชากับผมก็ร้องขึ้นพร้อมกันเลยครับเพราะผู้หญิงคนที่อยู่ในบ้านเขาก็กำลังก้มหน้าลอดช่องฝาบ้านมองพวกผมเหมือนกันเหมือนหน้าพวกผมห่างจากพวกเธอแค่ฝากั้นครับผมเห็นแต่ดวงตากลมโตมองลอดกลับมาผม2 คนกระโดดถอยหลังแล้วจะวิ่งไปที่โพนกระบอกครับแต่ก้าวขาออกไปได้ก้าวเดียวผมกับไอ้ชาก็หงายหลังลงพร้อมกันเพราะมีมือเย็นๆมาจับที่แขนซ้ายผมดึงกลับจนผมเสียหลักล้มหงายลงไปผมก็เห็นไอ้ชามีสภาพเหมือนผมเลยครับผมพยายามจะลุกขึ้นใหม่แต่เหมือนมีอะไรมากดทับที่หน้าอกผมจนไม่สามารถลุกได้ตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ชาเป็นยังไงผมพยายามดิ้นและร้องแต่ตอนนั้นผมร้องไม่ออกนะครับดิ้นก็ดิ้นได้เหมือนคนถูกจับมัดไว้ครับได้แต่ดิ้นและร้องฮือเพราะเสียงไม่เล็ดลอดออกมาจากปากผมได้ผมพงกหน้าขึ้นมาได้เล็กน้อยมองดูสิ่งที่ทับหน้าอกผมอยู่ผมเห็นหัวที่มีผมเป็นกระจุกเหมือนคนผมร่วงหัวโปกอะไรประมาณนั้นครับแล้วก็ได้ยินเสียงหัวเราะคิกคักอย่างสะใจครับด้วยความกลัวและตกใจทำอะไรไม่ได้ผมวูบไปเลยครับความรู้สึกหายไปตั้งแต่ตอนนั้นเลยผมมารู้สึกตัวอีกทีตอนเช้าผมสะดุ้งลุกนั่งและแหกปากร้องสุดเสียงเลยครับพอได้สติผมมองไปรอบๆตัวก็เห็นพี่เดชนั่งหน้าเครียดอยู่กับไอ้ชาข้างๆผมแล้วครับเหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ใหญ่บ้านกับชาวบ้านและพ่อของผมกับพ่อของไอ้ชามาคุยกับพี่เดชว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะผมกับไอ้ชาตกตอนเย็นมาไข้ขึ้นเลยครับผมนอนหลอนได้ยินแต่เสียงหัวเราะของผู้หญิงติดอยู่ในหัวตลอดเวลาเลยครับยิ่งดึกก็ยิ่งได้ยินวนเวียนอยู่ในหัวของผมตลอดพี่เดชนั่งก้มหน้าเล่าเรื่องชีวิตตัวเองให้ผู้ใหญ่บ้านชาวบ้านและพ่อของผมกับไอ้ชาฟังว่าเขาเป็นคนเล่นของตั้งแต่อยู่หมู่บ้านเดิมของเขาแล้วของที่เขาถือมาคือชายนอนเดี่ยวเขาเรียนกับหมอผีแถวหมู่บ้านของเขาตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่นครับตั้งแต่พ่อแม่ตายจากเขาไปเขาก็มาฝากตัวเป็นศิษย์กับอาจารย์หมอผีครับอาจารย์เขาเลยถ่ายทอดวิชาให้จนเขาเรียนทุกวิชาได้สำเร็จแล้วก็ลองใช้วิชาชายนอนเดี่ยวเขาก็ได้ผีเป็นเมีย2 ตน
แต่ว่าถ้าเขามีเมียเป็นคนเมื่อไหร่เมียที่เป็นคนของเขาก็จะตายภายใน3 วัน 7 วันเมื่อเมียคนแรกที่เป็นคนของเขาตายเขาเลยคิดจะถอดของออกแต่ปรากฏว่ายังไม่ได้ถอดของอาจารย์ของเขาก็ป่วยกระทันหันและตายไปเขาเสียใจมากที่เมียคนแรกของเขาตายก็เลยหนีพเนจรมาเรื่อยๆตั้งหลักปักฐานที่หมู่บ้านไหนก็อยู่ไม่นานเพราะจะมีคนมาเห็นเขาอยู่กับเมียผีชาวบ้านเหล่านั้นกลัวก็เลยขอให้เขาออกจากหมู่บ้านไปในสมัยนั้นการขอให้ออกจากหมู่บ้านจะเป็นการขอร้องและพูดกันดีๆนะครับไม่ได้ไปขับไล่หรือทุบตีส่วนใหญ่จะสงสารแต่ไม่มีทางเลือกครับเมื่อชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านรู้เรื่องนี้จึงแนะนำว่าต้องไปหาหลวงตาต้องช่วยได้ทุกคนจึงพาหนุ่มเดชไปหาหลวงตาตอนนั้นเลยครับพอไปถึงกุฏหลวงตาก็เห็นหลวงตานั่งสมาธิอยู่พอพากันเดินขึ้นกุฏหลวงตาก็ออกจากสมาธิครับแล้วพูดขึ้นว่ามานั่งกันตรงนี้ทุกคนเลยเดินขึ้นไปนั่งตรงหน้าหิ้งพระที่หลวงตานั่งอยู่ครับหลวงตาพูดขึ้นว่าทุกอย่างที่เกิดมามีทางแก้เสมอสุดแท้แต่ว่าจะทำหรือเปล่าทุกคนมองหน้ากันหนุ่มเดชน้ำตาไหลออกมาแล้วบอกว่าสุดแท้แต่หลวงตาจะกรุณาครับถ้าอย่างนั้นก็ไม่มีปัญหาหลวงตาบอกในเช้าวันต่อมาพ่อผมกับพ่อไอชาก็พาพวกผมมาอาบน้ำมนต์ครับเพราะอาการหนักผมรู้สึกแต่ว่าตอนนั้นมันหลอนไปหมดครับไม่เคยเป็นมาก่อนเห็นแมวที่อยู่ในวัดวิ่งมาหาผมยังหลอกหลอนเลยมันเป็นอาการใจวิววิวเหมือนใจหายเหมือนใจจะขาดแล้วก็กลัวครับหลวงตาอาบน้ำมนต์ให้พวกผมกลางลานวัดและอาบให้พวกผมเองเลยนะครับแบบหมดตุ่มใบเล็กๆเลยครับแล้วหลวงตาก็หัวเราะเบาๆพูดขึ้นว่ามีบ้านอยู่ดีๆอยากไปนอนป่าผีเขาอยู่ดีๆก็ไปให้เขาหลอกเฮ้อคราวนี้หายแล้วขวัญมาเข้าตัวซะเดี๋ยวนี้พูดเสร็จหลวงพ่อก็เดินขึ้นกุฏไปครับเข้าพรรษาผมกับไอ้ชาก็พากันไปวัดพอเดินขึ้นศาลามาผมก็เจอพระใหม่รูปหนึ่งหน้าตาหล่อเหลาผมกับไอ้ชาก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าหลวงพี่เดชใช่ครับหลวงพ่อบอกว่าให้หลวงพี่มาบวชแล้วตั้งใจปฏิบัติให้มากให้เคราะห์กรรมที่มีที่เคยทำมามันเบาบางลงเพราะความดีแล้วทุกอย่างจะดีขึ้นหลวงพี่เดชเล่าให้ผมกับไอ้ชาฟังว่าที่พวกผมอาการแย่ก็เพราะผี2 ตัวที่อยู่กับพี่เดชเป็นผีที่เกิดจากอาคมชายนอนเดี่ยวปลุกขึ้นมาเพื่อจะใช้งานเป็นเหมือนโหงพรายคนปลุกขึ้นมาจะสั่งให้ทำอะไรก็ได้ตามแต่ใจปรารถนาแม้แต่สั่งให้ไปทำร้ายศัตรูหรือคู่อริก็ได้แต่สิ่งที่สั่งไม่ได้คือความหึงหวงดังนั้นหลวงพี่เดชจึงไม่สามารถแต่งงานได้ถ้าแต่งงานภรรยาก็ต้องมีอันเป็นไปทุกทีผมก็เลยถามขึ้นว่าแล้วทำไมมาหลอกพวกผมล่ะ
หลวงพี่เดชยิ้มแล้วก็ตอบว่า เขาไม่ได้ไปหลอกพวกเอง แต่พวกเองมาให้เขาหลอกเอง แล้วก็หัวเราะผมมองหน้าไอ้ชาเพราะหมดมุกจะเถียงครับ3 ปีต่อมาหลวงพี่เดชก็สึกออกมาและแต่งงานกับสาวที่สวยที่สุดในหมู่บ้านครับมีลูกมีหลานกันเป็นพรวนเลยอ้อลืมบอกไปนะครับย้อนหลังไป3 ปีที่แล้วหลังจากที่ผมกับไอ้ชาโดนผีหลอกพวกผมก็เข็ดขยาดการไปนอนนอกพื้นที่อยู่ประมาณ3 เดือนครับพอพ้นเดือนที่3ไอ้ชาก็มาหาผมที่บ้านแล้วก็พูดขึ้นว่าพวกเราไม่ได้ไปนอนหาโชคนานแล้วนะมึงผมก็มองหน้ามันอีก2 วันหวยออกเย็นนี้มึงว่าไงผมมองหน้ามันอีกแล้วก็ตอบไปว่างั้นต้นแหนใหญ่ทางไปศาลปู่ตาเลยมึงไปเตรียมของให้พร้อมเดี๋ยวกูจะไปหามึงที่บ้านคืนนี้เองไอ้ชาก็พยักหน้าแล้วเดินกลับบ้านไปปล่อยให้ผมมองตามหลังมันไปจนสุดสายตาท่านผู้ฟังเคยได้ยินเรื่องชายนอนเดี่ยวไหมครับถ้าเคยนำมาแชร์เพื่อนๆในไทยสารแนฟังก็ได้นะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องเล่าดีๆมาเล่าให้ฟังอีกครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ